Audio Jungle. Audio Jungle.สวัสดีค่ะ Good afternoon everyone Welcome everyone from Zoom and Facebook Live of วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส Welcome everyone to ASEAN Malay Language First Tourism and you are with me อาจารย์เยาวรีสาเอดี a lecturer from Narathiwat Community College and together with me please welcome อาจารย์อมรันสวัสดีค่ะอาจารย์อมรันครับสวัสดีครับค่ะสวัสดีค่ะ so today we come to episode 9 วันนี้นะคะเราเข้าสู่ episode ที่ 9 แล้วนะคะ and our topic for today is shopping in Indonesia ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาทุกๆคนนะคะไปช้อปปิ้งสิ่งของต่างๆนะคะที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะซึ่งวิทยากรร่วมเราอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นวิทยากรที่มาจากประเทศอินโดนีเซียเช่นกันค่ะโอเคค่ะสำหรับอย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่าหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือเรื่องช้อปปิ้งนะคะเดี๋ยวเรามาแนะนำคำศัพท์เล็กๆน้อยๆนะคะในภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องช้อปปิ้งกันก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะเกี่ยวกับเรื่องช้อปปิ้งนะคะในสไลด์นะคะอย่างที่เราเห็นค่ะอาจารย์อมรันคะวันนี้เราพูดถึงเรื่องช้อปปิ้งซึ่งเวลาที่เราจะบอกว่าเราไปช้อปปิ้งเนี่ยค่ะเราก็ใช้คำว่า I go shopping I go shopping ได้เลยนะคะไม่ว่า I shopping ไม่มีนะคะเราใช้คำว่า I go shopping ซึ่งสร้างเป็นรูปประโยคได้ซึ่งเรามาดูกันค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยค่ะมีลักษณะนิสัยของการซื้อของเนี่ยเป็นยังไงอยากให้หลายๆคนนะคะลองดูว่าลักษณะนิสัยของการช้อปปิ้งของแต่ละคนเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ so I will suggest you the word that can identify the type of your characteristic of shopping โอเคคำแรกนะคะก็คือ shopaholic พอเราเห็นคำนี้นะคะคำนี้นะคะบอกว่าa person who really love to shop continuously ก็คือว่าเป็นลักษณะนิสัยของคนที่ชอบหรือว่ารักในการช้อปปิ้งนะคะก็คือหลงไหลในการช้อปปิ้งมากเลยก็คือว่าการช้อปปิ้งเนี่ยค่ะเป็นชีวิตจิตใจของเขาเลยต่อไปนะคะลักษณะที่สองก็คือ window shopping ในส่วนนี้นะคะ window shopping เนี่ยก็คือ when you go to the store and then you just look at the item rather than buying them ก็คือว่าเราช้อปปิ้งแบบผ่านสายตาค่ะเราช้อปปิ้งแบบผ่านสายตานะคะก็คือว่าเราแค่ดูสินค้าเพื่อความสบายใจแต่เราไม่ได้ซื้อเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าเป็น window shopping นะคะต่อไปคำที่3ค่ะเราผ่านไปแล้ว2คำนะคะก็คือ shopaholic and window shopping นะคะลองมา identify ตัวเองกันว่าเราเป็นคนช้อปปิ้งแบบไหนต่อไปคำที่3นะคะคำที่3นะคะคำที่3นะคะคำสุดท้ายก็คือ a shopping spree a shopping spree เนี่ยก็คือ someone who spend as much money as possible คำนี้ค่ะเป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งแบบกระจายช้อปปิ้งแบบแหลกลานลักษณะแบบนี้นะคะคือเป็นคนที่รักในการช้อปปิ้งเหมือนกันเราอยากให้ทุกๆคนนะคะลองดูว่าลักษณะนิสัยของการช้อปปิ้งของแต่ละคนนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างระหว่างเป็นแบบ shopaholic หรือว่า window shopping หรือ a shopping spree นั่นเองค่ะโอเคค่ะอาจารย์อมรันครับอาจารย์เยาวดีก็คือวันนี้เรื่องช้อปปิ้งซื้อของซื้อของ สนุกมากเลยวันนี้น่าจะสนุกไปเที่ยวเมื่อไหร่อย่าลืมเรื่อง
การซื้อของนะอาจารย์เยวลีฮะ ใช่ ไปอินโดแล้วอะไรที่ต้องซื้อสิ่งที่ประทับใจเป็นของที่ระลึกสฟีเนียในประเทศอินโดนีเซีย การฉายเงินใน ค่ะ รูปแบบใดยังไง แล้วก็เรามาพูดในวันนี้ฮะครับอาจารย์เยวลีเชิญนะ ค่ะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปเจอท่านวิทยากรนะคะ เป็น guest speaker ของเรานะคะ อยากให้ทุกๆคนไปชมวิดีโอกันก่อนนะคะแล้วหลังจากชมวิดีโอเราจะมาพูดเกี่ยวกับวิดีโอสักเล็กน้อยนะคะเชิญรับชมค่ะ Lihat ibu berdiri sedang bersusah hati. Air matamu berlinang, mas intanmu terkenang. Hutan, gunung, sawah, lautan, simpanan kekayaan. Kini ibu
merintih dan berdoa. Kini ibu sedang susah, merintih dan berdoa.โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโออยากให้อาจารย์อมรันช่วยสรุปนิดหน่อยนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาในวิดีโอค่ะ วิดีโอก็คือสกุลเงินอินโดครับรูปแบบ อ่า ธนบัตรอินโด ค่ะ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะฮะ อืม ก็คือในปีไหนต่อปีไหนเขามีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเงินสกุลเงินนะฮะ เพราะว่าอินโดเนี่ยมีสกุลเงินตั้งแต่มันหลาย ๆ การปกครองอยู่ ค่ะ นะฮะ ค่ะ ตั้งแต่ตัวแบบเล็ก ๆ ถึง ค่ะ แผ่นใหญ่ๆก็ทำมันก็คืออัตรามันใหญ่กว่าเดิมเยอะ เพราะว่า อืม ตัวเดิมๆเขาไม่ค่อยใช้แล้วฮะ ค่ะ ก็เปลี่ยนมาตั้งแต่1 เซน1 รูปียะเขาไม่ค่อยมีเขา ค่ะ ทำมาเป็น1,000เป็น100,000 รูปียะต่อใบฮะสกุลเงินอินโด ค่ะ เพราะว่าอินโดก็ใช้สกุลเงินรูปียะ อ่า อินโดนีเซีย อ่า ครับอาจารย์เยาว ค่ะ ดีฮะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ในวิดีโอที่เราได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องสกุลเงิน เป็นประวัติศาสตร์นะคะ สกุลเงินของประเทศอินโดนีเซียค่ะ ต่อไปค่ะเราจะมาเจอท่านวิทยากรนะคะ ซึ่งท่านวิทยากรท่านนี้นะคะจะมาพูดในหัวข้อเรื่องช้อปปิ้งอินอินโดนีเซียนะคะ วิทยากรท่านนี้นะคะมีชื่อว่าราติเดวีอิมโรตุลฮัสนะนะคะ ซึ่งท่านเป็นครูภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ยังเป็นผู้จัดการบริษัทแห่งหนึ่งนะคะด้านประวัติการศึกษาค่ะ ท่านจบระดับปริญญาตรีนะคะ จากสาขาการสอนภาษาอังกฤษค่ะ จากมหาวิทยาลัย Universitas Negari Malang นะคะ ในด้านประสบการณ์สอนนะคะ ท่านได้มีโอกาสมาสอนที่ประเทศไทยค่ะ ก็คือโรงเรียนวังดีจังหวัดสงขลานะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะอาจารย์ราตินะคะ please welcome our guest speaker ราติ Selamat sore Ratih, silakan untuk tidak merugikan masa. Dengan segala hormat dipersilakan Mbak Ratih. Mbak Ratih, selamat sore. Halo, Mbak Ratih. น่าจะซูมไม่เข้านะฮะเขาก็ดูสังซูมอยู่ Halo, selamat sore ก็คือเป็นวิทยากรคนหนึ่งนะอาจารย์เยาวดี ค่ะ และพูดถึงเรื่องช้อปปิ้งเรื่องเงิน การต่อราคาในประเทศอินโดนีเซีย ค่ะ แบบไหนยังไง ค่ะ เดี๋ยวท่านอาจารย์รัตที่เขาจะมาพูดถึงเรื่องนี้ฮะก็คืออาจจะเทคนิคแป๊บหนึ่งแล้วก็ ใช่ รอ ค่ะ การเชื่อม ค่ะ จาก ค่ะ จากอินโดนีเซีย เพราะว่าเป็นวิทยากรรองสุดท้ายแล้ววันนี้ฮะเป็นงานของ ใช่ เขารอ ค่ะ งสุดท้าย อย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าเป็น EP ที่ 9 แล้วนะคะ EP ที่ 9 แล้วนะคะ ครับ วันนี้นะคะถ้าง่ายๆก็คือเราจะพาทุกๆคนไปช้อปปิ้งในประเทศอินโดนีเซีย มาดูซิว่าสถานที่ช้อปปิ้งในประเทศอินโดนีเซียมีอะไรบ้าง แล้วสินค้าที่น่าสนใจในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้างถ้าทุกคนได้ไปเที่ยวอินโดนีเซียเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งเนี้ยที่เขาต้องซื้อกลับไปฝากเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆนะคะในประเทศไทยได้ค่ะ Halo Apakah bunyi suara saya Ratih ยังไม่เชื่อมไปกับซูมนะฮะ Halo Ratih Ya Bu ya, Ya langsung apakah bunyi suara saya kedengaran Bu ya Ya sudah. langsung dengan segala hormatnya untuk tidak merugikan waktu dipersilakan Ratih untuk sebagai narasumber kita pemateri hari ini. Dipersilakan Ratih. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore semuanya. Selamat sore Bu ya. Sore juga.
Ya, perkenalkan nama saya Rati. Let me introduce myself. My name is Rati. I'm from Indonesia dari Universitas Negeri Malang. Buya sudah bisa share screen ya ini ya? Iya, silakan lanjut langsung aja. Apakah sudah muncul Buya? Oke, sudah muncul, diperbesarkan aja Rati, lebih besar di Oke. Apa kabar Rati di Malang? Sehat? Alhamdulillah Buya sehat. Ya. Perkenalan diri sedikit dengan bahasa Inggris Rati sebelum bicara hal lain-lain. Silakan. Gimana Buya? Maaf. Perkenalan diri lebih panjang lagi. Oke. Bahasa Indonesia atau bahasa Inggris Buya? Boleh bahasa Inggris, nggak apa-apa, silakan. Okay, good afternoon, everyone. Let me introduce myself. My name is Rati. I'm from Indonesia. Now I'm studying master degree of English language and education in State University of Malang, one of the university in Indonesia. Yes. Maybe if you want to go to visit Indonesia, I really suggest that you visit Malang because it's really beautiful. You can visit many places in here. Iya, lanjut Oke. nggak apa-apa Rati. Ya, please continue. Without any further ado, mungkin bisa langsung saja ke presentasinya. Okay, here I would like to explain more about the shopping experiences if you want to go visit in Indonesia. Jadi untuk mungkin teman-teman semuanya yang mau traveling ke Indonesia, gimana Halo, sih Rati, caranya sedikit. belanja? Rati, Iya Bu ya. tampil juga fotomu di Zoom-nya, biar ada foto Rati sama slide-nya. Bisa nggak? Iya, biar dua-duanya. Enggak, foto Rati aja. Diperbesarkan materinya. Tapi Ya. di pojok nanti. Bisa nggak? Coba. Oke, diangkat ke atas Ratinya. Oh iya, makin cantik kan? Iya, lanjut. Silakan. Yeah. Okay. First, let me explain about the shopping experiences in Indonesia. Jadi untuk gimana sih cara belanja kalau datang ke Indonesia? Di Indonesia sendiri ada dua tipe untuk belanja. Kita bisa belanja secara online dan juga offline. We can shop through online and also offline. Apa sih bedanya kalau misalnya kita belanja secara online dan juga secara offline atau directly go to the store? Yang pertama, kalau kita belanja secara online, kita bisa membandingkan harga or easy price comparison. Yang kedua, more variety, lebih kompleks, lebih banyak macamnya kalau kita belanja secara online. Terus juga no crowds, tidak perlu berdesak-desakan. Nah, sementara kalau misalnya untuk teman-teman sendiri ingin belanja secara offline juga ada kelebihannya. Yang pertama, satisfaction self-shopping, kepuasan dalam berbelanja karena bisa langsung memilih barang belanjaannya. Yang kedua, choose by experience. Jadi ketika belanja tuh bisa berbelanja berdasarkan pengalaman. Apakah barang A ini kualitasnya bagus, apakah barang B ini sangat direkomendasikan, seperti itu. Lalu ada juga no time delivery. Ketika kita belanja secara offline, kita tidak perlu menunggu barang itu datang karena kita yang go directly to the store. Seperti itu. Iya, Rati sedikit. Nanti kembali ke slide tadi, nanti lebih suara kuat nggak apa-apa, bagus, tapi slow sedikit. Oh ya, maaf Bu ya. Iya, nggak apa-apa.ก็คือเขาพูดถึงเรื่องการรูปแบบการช้อปปิ้งฮะ ใช่ การซื้อ รูปแบบ ขอ การ ง ซื้อ ประสบ ของ การณ์ ค่ะ ซื้อของเพราะในประเทศอินโดนีเซียก็มีในรูปแบบ2แบบ ค่ะ 2วิธีก็คือหนึ่งก็คือช้อปปิ้งในรูปแบบออนไลน์เหมือนบ้าน ค่ะ เราฮะ ค่ะ ก็คือ2ก็คือออฟไลน์ก็คือแบบซื้อ ใน สด ร้าน ซื้อในร้านโดย ซื้อ ต ใน รง ร้านเลย อ่า แบบตัวต่อตัวเรา ครับ เห็น ตัว กัน ต่อตัว ค่ะ ทีนี้เขาพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียในรูปแบบซื้อของในสองแบบนี้ยังไงฮะอาจารย์โยลีเมื่อกี้ก็พูดถึงเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวขอสไลด์นะคะ so this is the type of shopping in Indonesia but I think it's similar to Thailand
in Thailand there are also online shopping and offline shopping ในสไลด์ที่ท่านวิทยากรได้พูดถึงนะคะก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะเกี่ยวกับการช้อปปิ้งออนไลน์แล้วก็การช้อปปิ้งออฟไลน์เรามาดูในส่วนของการช้อปปิ้งออนไลน์ก่อนนะคะการช้อปปิ้งออนไลน์นี้ค่ะเราสามารถที่จะเปรียบเทียบราคาได้ทุกๆคนสามารถหาในสินค้าหนึ่งสิ่งนี้ค่ะสามารถหาราคาที่ดีที่สุดได้แน่นอนเราสามารถหาได้ทางเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆได้นะคะต่อไปอันที่สองนะคะข้อดีของการช้อปปิ้งออนไลน์นะคะก็คือมีสินค้าที่หลากหลายนะคะให้เราได้เลือกซื้อกันค่ะแล้วต่อไปนะคะข้อดีของการช้อปปิ้งออนไลน์ข้อที่3นะคะก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่ร้านแล้วก็คือไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับคนหลายๆคนนะคะต่อไปนะคะก็คือการช้อปปิ้งแบบออฟไลน์ก็คือการช้อปปิ้งในร้านที่เราสามารถมาเลือกซื้อของได้เองจับต้องของได้เองนะคะการช้อปปิ้งออฟไลน์เนี้ยค่ะก็จะทำให้เรารู้สึกมีความสุขมากกว่าเพราะเราสามารถแตะต้องเราสามารถเห็นของจริงของสินค้าได้นะคะต่อไปค่ะเราสามารถที่จะขอสไลด์นะคะต่อไปนะคะเราไม่ต้องรอเวลาในการขนส่งสินค้านะคะเมื่อเราไปซื้อที่ร้านเนี่ยเราจะได้รับสินค้าได้เลยทันทีนะคะโอเคค่ะ please continue the Ya, next langsung step. berarti untuk selanjutnya, kok yang penting cara Ya, shopping ya untuk- di Indonesia itu ada dua bentuk shopping. Yang pertama online, yang keduanya langsung offline, secara langsung ya. Ya lanjut berarti. Apakah bunyi suara saya? Iya Bu ya, kedengaran? Oke, lanjut. Ya, selanjutnya we go to the online shopping. Ada dua sebenarnya platformnya banyak sekali, tapi untuk kali ini platform yang sering banget dipakai, sering sekali dipakai. Jadi ada Shopee, maaf ada sedikit typo tulisan, Shopee dan juga Tokopedia. Jadi hampir sama seperti di Thailand, kita pakai dua platform yang paling sering dikunjungi oleh customer, Shopee dan juga Tokopedia. Afford banyak sekali barang-barang yang bisa dipilih oleh customer. ก็คือในรูปแบบช้อปปิ้ง ค่ะ ซื้อของในรูปแบบออนไล ออน น์ ไล ค น์ รับอาจารย์ ค่ะ ก็คือ ค่ะ ใช้แอปไม่แตกต่างกับบ้านเราเท่าไหร่ ใช่ พูดถึงน ค่ะ ก็ ค อ ล้ายๆกัน แต่ว่าเขามีเฉพาะของเขาก็คือสมมติว่าโตโกฟีเดียเปเดียแคชแบ็กอะไรพวกนี้ก็คือในรูปแบบของแอปของอินโดนีเซียถ้าบ้านเราก็ช้อปปี้ Lazada ใช่ ที่นิยมที่ป๊อปปูล่าช้อปปี้ลาซาด้าบ้านเราแต่อินโดมันจะมีหลากหลายกว่าในรูปแบบของแอปการซื้อของในรูปแบบออนไลน์ฮะออนไลน์แบบ ค่ะ Facebook ตรงก็มีฮะครับya lanjut berarti Ya, untuk offline-nya sendiri hampir sama juga Bu ya. Jadi kita punya shopping mall, ada mall, lalu ada juga pasar seni. Jadi untuk pasar seni sendiri ini memang khusus menjual kerajinan tangan Bu ya. Jadi memang dari daerah-daerah sendiri punya jenis pasar seni yang berbeda. Misalnya untuk daerah di sekitar Jawa Tengah, salah satu daerah di Indonesia itu fokus di kerajinan kayu. Ada juga nanti ketika di daerah Lombok, luar Pulau Jawa, ada juga nanti pasar seni yang lebih berfokus di kerajinan rotan seperti itu. Iya, Jadi berarti beda-beda tergantung daerah. sebentar saya terjemah dikit ก็คือการ ค่ะ ช้อปปิ้งในรูปแบบออฟไลน์ถ้าภาษาไทย ออฟไลน์ พูดถึงออฟไลน์ยังไงก็คือไม่ใช่ออนไลน์ แต่ว่าแบบซื้อสดหรือว่าซื้อตรง ใช่เหมือนว่าซื้อตรงก็คือซื้อในร้านเลย หรือร้านนะ ใช่ซื้อในร้านเลยก็คือเราสามารถจับต้องสินค้าได้ ครับ อ่า ก็คือในรูปแบบอินโดนีเซียก็พูดถึงว่าช้อปปิ้งก็มีในรูปการซื้อของห้างสรรพสินค้ามอล ค่ะ ครับมอลซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆก็มีหนึ่ง ค่ะ ขอสไลด์นิดหนึ่งครับก็คือสองก็คือปาซาร์สนีพูดถึงคำว่าปาซาร์สนีที่จริงปาซาร์สนีเขามีภาษาอังกฤษครับอาจารย์เยาวลีบน ก็คือ art market นะคะ ถ้าภาษาไทยเขาแปลเป็นไทยเป็นยังไงฮะอาจารย์เยาวลี ก็คือเป็นตลาดที่ขายของลักษณะแบบเชิงศิลปะ ศิลปะ ค่ะ ตลาด ใช่ค่ะ ตลาดการโปรดักต์ศิลป์
ศิล ใช่ ปะอย่างนี้ยฮะ พวกรูปภาพรูปปั้นเราจะเจอในตลาดนี้นะคะ ก็คืออินโดเขานิยมฮะ ม เรื่องของซูฟิเนียร์ข ค่ะ องที่ระลึกเขามีมากในประเทศอินโดนีเซียก็คือ ลักษณะเป็นแบบรูปปั้นใช่ไหมคะ มีรูปปั้นมีแกะสลักมี ค่ะ หนังแกะหนังแพะ อืม ปกติเขาความครีเอทีฟของคนอินโดมันเยอะฮะ ม ครีเอทีฟก็คือคนอินโดเขาเยอะต้องแข่งขัน ค่ะ เรื่อง ค่ะ ของ Product เองก็คือต้องพยายามทำให้ได้ ม นั่นแหละก็เกิดตลาดเรื่องของสินค้าแบบศิลปะมากมายในประเทศอินโดนีเซียนั่นเองฮะอาจารย์ ค่ะ Iya Rati silakan lanjut. Ya. Selanjutnya ada juga shopping street. Kalau di Indonesia kita menyebutnya pedagang kaki lima, Bu ya. Jadi pedagang kaki lima itu adalah sellers atau penjual yang menjajakan dagangannya itu di sepanjang jalan. Jadi ada yang stay or kalau misalnya udah selesai waktunya untuk jualan itu pulang terus nanti besoknya gitu balik. Tapi ada juga yang punya kios atau store yang memang sudah menetap di situ. Itu kita sebutnya pedagang kaki lima or shopping street. พูดถึงเปอร์ดากังกากีลิมาคำนี้ อืม คำนี้ ค่ะ ที่จริงบ้านเราก็ขอสไลด์ฮะบ้านเราก็ปกติเขาพูดถึงกากีลิโมค่ะ ไม่ใช่ขาห้าขานั่นไม่ใช่นะ ก็คือฟุตบาทนั่นเอง อ่า ฟุตบาท ฟุตบาท ก็คือ ค่ะ พ่อค้าที่ขายของตามฟุตบาท อืม นะก็คืออินโดขึ้นชื่อตัวนี้ฮะก็ ค่ะ คือ ค่ะ ใช้คำว่าเปอร์ดากังกากีลิมาก็คือในภาษาอังกฤษก็คือช้อปปิ้ง Shopping สตรีท streets ใช่ค่ะ ก็คือปกติก็คือยามเย็นนะบ้านเรา อืม ใน ถู หัด กต้อง ใหญ่ตอน ใช่ เย็นกลางคืนมีมาก แต่อินโดเขามีทุกเวลาฮะทุกเวลาของ ทีนี้พูดถึงปดักกังกากิริโมหรือว่าพ่อค้าที่ริมฟุตบาทเขาจะมาเช้าเย็นกลับหรือว่าเสร็จงานเขาจะเก็บของแล้วกลับไปเลยฮะ อ่า แต่สินค้าก็มี ค่ะ ความหลากหลาย ค่ะ มีวามหลาก ใช่ หลาย ค่ะ มีความหลากหลายมากค่ะ ครับจะไปหาที่ระลึกสิ่งของอาหารการกิน ไปที่เปิดดากังกากิลิมาถูกกว่าในมอในห้าง อืม ทั้งที่คุณภาพก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่ ค่ะ บางที ค่ะ ฮะya lanjut Rati. Nah, selanjutnya ada furniture shop atau kebutuhan rumah tangga. Jadi kalau di Indonesia untuk kebutuhan seperti meja, kursi, tempat untuk perabotan menaruh barang-barang di dalam rumah itu ada sendiri shopnya atau tokonya begitu Bu ya dan teman-teman. Jadi kita sebutnya itu toko kebutuhan rumah tangga atau toko kebutuhan rumah. ก็คือ kebutuhan rumah เขามีภาษาอังกฤษอยู่อาจารย์เยาวนี ค่ะ ฮะ ค่ะก็คือ kebutuhan rumah ก็คือ furniture shops แน่นอนถ้าจะไปร้านนี้ต้องไปหาเป็นเฟอร์นิเจอร์ ร้านเฟอร์นิเจอร์ ใช่ร้านเฟอร์นิเจอร์เป็นพวกแบบเตียงตู้โต๊ะอะไรแบบนี้อะค่ะ เราจะไปร้านนี้นะคะ ถ้าเวลาต้องการซื้อของเนาะเราจะไปที่ furniture shops ค่ะ ทีนี้เขาพูดถึง kebutuhan rumah ถ้าแปลเป็นไทยก็คือความจำเป็นในครัวเรือนนะในบ้านนั่นเอง ใช่ค่ะ จำเป็นก็สิ่งที่จำเป็นตั้งแต่โต๊ะโซฟานู่นนี่หลายๆอย่างฮะก็มีร้านเฉพาะของเขาก็มีร้านเฉพาะขายสินค้า kebutuhan rumah ใช่ค่ะก็คือเป็นสินค้าที่เราจะใช้ในบ้านนะคะ แน่นอนว่าแบบพ่อบ้านแม่บ้านหรือว่าคนที่กำลังที่จะสร้างบ้านนะคะแน่นอนร้านนี้ต้องเป็นหนึ่งในช้อยที่สำคัญที่จะต้องไปซื้อของค่ะ Iya lanjut Rati. Nah, selanjutnya ini yang sama sih Bu ya dengan di Thailand, sama di Indonesia dan di Thailand. Kita juga punya fresh market atau pasar sayur. Pasar pagi, kita ada beberapa penyebutan sih Bu ya, pasar sayur, pasar pagi, sama juga seperti pasar tradisional. Jadi di sini jual fresh vegetables and meats. Jadi untuk sayur-sayur segar, daging, ikan seperti itu bisa didapatkan di pasar tradisional atau pasar sayur. พูดถึง ค่ะ ก็คือ fresh market ก็คือ ค่ะ ปาซาร์ไซก็คือบ้านเราก็คือ ตลาดสด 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 ปกติบ้านเราก็เยอะนะตลาด ค่ะ สด ค่ะ ทุกอำเภอทุกตำบลก็จะมีตลาดสดอยู่ อืม ปกตินะถ้าในเมืองฮะ ใช่ ถ้าระดับอำเภอก็คือซื้อของก็คือง่ายไม่ลำบากตั้งแต่ผักอาหารสดอาหารทะเล ใช่ค่ะ ของ เป็นเนื้อสัตว์เราก็ไปซื้อที่ตลาดสดนะคะ ซึ่งตลาดสดเนี้ยค่ะ ทุกๆคนสามารถที่จะไปซื้อได้ทุกคนสามารถ affordable ได้นะคะ ก็คือว่าแม้ว่าจะเป็นชาวบ้านคนธรรมดาหรือว่าคนรวยก็สามารถไปซื้อของที่ตลาดสดได้เหมือนกันค่ะ ก็คือมีสินค้ามากมายนะคะ ให้ทุกคนได้ไปเลือกสรรเลยค่ะ
บางทีเวลาเราไปเที่ยวอินโดก็จะไป ค่ะ หาของ traditional อาหารการกินรูปแบบดั้งเดิมนะฮะ ค่ะ เขาจะมีขายตลาดสดนี่แหละปกติแล้วบ้านเราก็คือไปหาตุปะซูตงไปหาอะไรตุปะดากะก็ไปหาตลาดสด ใช่ค่ะ เจอตัว ค่ะ นี้ ค่ะ Ya, berarti lanjut. Nah, selanjutnya ini ada pasar induk. Jadi, sebenarnya pasar induk itu hampir sama Bu ya, seperti mall dan juga pasar tradisional. Cuman perbedaan di sini secara harga bisa didapatkan lebih murah, lebih bervariatif, lebih banyak macamnya, dan juga terkadang untuk pasar induk itu segala yang dijual itu dijadikan satu. Jadi nggak cuman fashion, nggak cuma pakaian, nggak cuman makanan, sayur, ikan seperti, tapi bisa jadi satu, cuman dibedakan di unit-unit yang berbeda. Iya, Rati. ตรงเนี้ยมันจะกว้างถ้าไม่นอนตรงนี้มันนอนข้างล่าง Ya, Rati bunyi. Oh ya, jadi untuk pasar induk sendiri hampir sama seperti mall Bu ya, cuman di sini bisa didapatkan harga yang lebih murah. Iya. Jadi Iya. ya. Kalau bahasa Jadi- Inggris, kalau dalam bahasa Inggris pasar induk itu apa, Rati? Biasanya dipanggil Gimana Bu ya? dalam bahasa Inggris. Kalau dalam bahasa Inggris biasanya kita sebutnya juga tetap shopping mall sih Bu ya untuk pasar Iya. induk. Soalnya untuk penjual-penjual yang menjual sayur, terus juga ikan kayak gitu biasanya ditaruhnya itu di bagian bawah. Jadi kita sebutnya biasanya market, big market seperti itu. ก็คือในรูปแบบปราสาทอินดุก็เหมือน ค่ะ กับเหมือนถ้าบ้านเราก็คือ ศูนย์การค้า แต่ว่าไม่ใช่ห้างสรรพสินค้านะอาจารย์เยาวลี ค่ะ เขามีร่วมหมดอะตั้งแต่เสื้อผ้าการแต่งกาย อาหารสดก็มีแต่ราคามันจะถูกกว่าในห้างสรรพสินค้าในมอลล์ แต่ว่ามันจะดูดีกว่าตลาดสดนะฮะถ้าบ้านเราเหมือนกิมหยงหัดใหญ่หรือว่าพลาซ่าในรูปแบบนี้ฮะถ้าบ้านเราก็ ค่ะ นึกภาพตัวนี้ครับไม่ใช่ห้างไม่ใช่เซ็นทรัลนะ แต่ว่าเป็นพลาซ่าก็คืออาหาร เป็น Plaza ค่ะ ครับ ค่ะ ก็คือเขาพูดถึงคำว่าปาซาร์อินดุใน อืม ในประเทศอินโดนีเซีย ปกติถ้าไปอินโดเขาจะไปซื้อตัวนี้แหละ ไปซื้อตรงนี้แหละปาซาร์ ค่ะ อินดุ ค่ะ ถ้าไป สมมุติว่าจะไปซื้อบาติกหรือว่าสิ่งของที่จาการ์ตาก็เหมือนที่เราไปจาการ์ตาก็ไปที่ตานะอาบังก็คือเหมือนปาซาร์อินดุกับถ้าไปบันดงก็คือปาซาร์บารูก็คือในรูปแบบปาซาร์อินดุตัวนี้ไม่ใช่ห้างนะฮะถ้าห้างใหญ่ ค่ะ ๆ มันแพงของแบรนด์เนมถ้าปาซาร์อินดุจะมีสิ่งของโปรดักต์ของครีเอทีฟของทำจากประชาชนอินโดนีเซียเองก็มีอยู่นะฮะอาจารย์ โอ เยาว เค ลี ค่ะไอ้นี้อะค่ะ อย่างที่บอกไปก็คือว่าคล้ายๆกับห้างสรรพสินค้า แต่มันมีขนาดเล็กกว่าใช่ไหมคะ แล้วก็สินค้าก็คือมีราคาถูกกว่าในห้างสรรพสินค้านั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าในไทยก็คิดว่าน่าจะมีนะคะ ถ้าเราพูดถึงลักษณะของพลาซ่าก็คือว่าเหมือนเป็นตลาดแต่เป็นตลาดในร่มใช่ไหมคะ ครับ เป็นตลาดในร่มนะคะ โอเคค่ะ Iya Rati lanjut. Ya, jadi ini ada video untuk pasar induk supaya lebih tahu gimana sih Bu ya pasar induk, bedanya pasar induk dengan shopping mall, bedanya pasar induk dengan traditional market. Jadi ini ada video, ini salah satu pasar induk yang ada di Jakarta, the capital city of Indonesia. In Jakarta we have the pasar induk. Nama pasarnya apa Rati? Ya Bu ya, Nama pasarnya apa? Pasar Tanah Abang. โอ้ยlanjut ก็จะมีวิดีโอให้พูดถึง ค่ะ ปราสาทในรูปแบบปราสาทอินดุกของจาการ์ตาก็จะมีวิดีโอฉายให้เราดู Apakah เป็นตัว videonya อย่าง sudah bisa terlihat Bu ya? ความแตกต่างอะไร ค่ะ ยังไงฮะ ใช่ อ่ะ เราไปดู silakan กันค่ะ ya silakan Rati ไปเที่ยวอินโดเมื่อไหร่ ต้องเจอตัวนี้แหละปกติไปจาการ์ตาต้องไป เราต้องไปปราสาทอินดุกใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ลองดูว่ามีความเหมือนและแตกต่างในประเทศไทยยังไงนะคะ ya lanjut share videonya apakah bisa Rati keluarkan screen dulu Rati
Ya Buya, Iya, apakah bisa? apakah sudah terlihat Buya Belum, video? masih lihat pasar induknya. Keluarkan dulu yang slide pasar induknya itu. Diturunkan dulu. Nanti share-nya video, berarti. Oh, langsung ke pasar induknya Buya ya. Iya. Apakah bisa, Rati? Iya, belum, masih belum.ก็คือกำลังจะแชร์วิดีโอ ค่ะค่ะ เกี่ยวกับปลาซอสอินดุกนะคะ ไปดู Berarti keluarkan dulu slide-nya, nanti masukin video. Karena masih muncul slide yang tadi di Zoom-nya. Apakah bisa? Ya Buya. Apakah bisa? Iya. Apa belum muncul Buya? Belum, masih kelihatan slide tadi. Oh, masih kelihatan slide sebentar ya Buya ya. Dikeluarkan slide-nya dulu. Sebentar. Iya, langsung share videonya. Mungkin Rati bisa ikut juga di Facebook Live nanti. Oh iya. Bisa muncul gimana? Apa sudah terlihat Buya? Oke, sudah lihat. Mundur kembali. Mundur kembali. Ditarik ulangi. Ditarik ulangi, Rati. Buya, apakah videonya sudah kelihatan? Sudah kelihatan tapi putus-putus, masih mungkin sinyalnya ya. Suaranya tidak jelas. Apakah ada suaranya, Rati? Ya Buya. Apakah ada suaranya video? Mungkin Ada Buya. Nggak kedengaran ya Buya ya? tidak kedengaran, mungkin sinyalnya ya. Berarti ulang. Apakah kedengaran Buya? Kalau kesini harus Belum. tempat yang aman dan juga nyaman. Satunya juga karena di sini tuh luas banget. Oh iya, udah. Ya tidak apa-apa, stop dulu videonya karena tidak lancar itu. Nah, kalau bisa ke lantai 1, aku campur. Kita mulai dari situ aja yuk. Ayo Rati. Halo? Yang cinta berarti kita ini surganya. Sebenarnya sih terus ya, tapi ada detail. Selanjutnya ke lantainya sorry, itu satu. Iya Rati, sekali lagi Rati. Kan? Halo Rati. Gimana? น่าจะไม่ได้ยินนะฮะ Halo? เอาค้าง น่าจะสัญญาณฮะ Halo Rati, sekali lagi. Halo? นั่นก็เสียงวิดีโอเขาเข้า ต้องโทรไป Halo Buya. Iya, di stop dulu lah karena tidak lancar ininya, tidak jalan, videonya putus-putus. Ya, di stop dulu video, masuk slide kembali. Iya Buya. Oh iya, iya Buya. Yo, Berarti stop sebentar ya Buya ya. stop. Kembali ke materi, Ratih. Tidak apa-apa. Mungkin sinyalnya nggak kuat mungkin ya. Pengiriman sinyal ke Thailand mungkin.โอเคนะคะ แต่อย่างน้อยก็ได้ดูคร่าวๆแล้วนะคะ ลักษณะของปลาซาร์อินดุกนะคะ อย่างที่บอกว่าก็คือคล้ายๆกับห้างสรรพสินค้า แต่มีขนาดที่เล็กกว่า แล้วก็ราคาสินค้าที่ถูกกว่านะคะ โอเค we gonna continue the next topic. Sebentar. Buya, soalnya koneksinya di sini sedikit terganggu. Iya, nggak apa-apa. Lanjut ke materi aja Ratih, nggak apa-apa.
Ya Bu ya. PowerPoint-nya sudah terlihat ya Bu ya? Masihขอสไลด์จากซูมนะฮะจากซูมฮะya sudah berarti ya lanjut Berarti lanjut Bu ya. Ya. Selanjutnya untuk mata uang Indonesia disebut rupiah. Jadi seperti yang ditunjukkan di video yang awal tadi, perkembangan mata uang di Indonesia beragam dari sebelum kemerdekaan Indonesia sampai setelah kemerdekaan Indonesia. Untuk sekarang, untuk mata uang yang dipakai di Indonesia, kurang lebih gambarnya seperti ini Bu ya. ก็พูดถึงสกุลเงินฮะ ค่ะ ค่ะ ธนบัตร อืม ถ้าภาษาไทยฮะ ก็คือใช่ค่ะ รูปแบบของอินโดนีเซียปัจจุบันก็ใช้รูป ค่ะ แบบนี้คือมีสูงสุดก็มีซ้ายมือข้างบนก็คือ ค่ะ 100,000 รูปียะ แล้ว เขาใช้สกุลเงินรูปีอะ ค่ะ อย่าพูดถึงคำว่ารูปีนะถ้าพูดถึงคำว่ารูปีจะไป อินเดีย ปีนอินเดียทันที ค่ะ ถ้า ใช่ อินโดก็ต้องรูปียะ ถูกต้องค่ะ มันเยอะมาก100,000นะฮะ100,000 รูปียะทีนี้ถ้าจะดูว่าอัตราแลกเปลี่ยน ค่ะ เงินอินโดกับบ้านเรามันจะลำบากนิดหนึ่งถ้าดูมันใช้ขอสไลด์ใหม่ฮะไปเด็ก็คือมันจะเยอะเกินเยอะมาก ใช่ ทีนี้วิธีง่ายๆ ค่ะ เราต้องรู้ว่าปัจจุบันเงินอินโดถ้าแลกเป็นเงินไทยก็คือประมาณ400 รูปียะเท่ากับ1 บาทประมาณนะฮะ400 รูปียะสมมุติว่า เราเจอเงิน100,000เราไปจับ0ตัวของตัวปิดไปก่อน0 2 ตัว มันเท่ากับเท่าไหร่แสนปิด0 2 ตัวก็คือเท่ากับ 1,000 ใช่ค่ะ 1,000นะฮะ ค่ะถูกต้อง 1,000เดิมทีเหมือนกันนะฮะ ค่ะ เพราะว่าการแลกเปลี่ยนอัตราเนี่ยมันจะสูงต่ำเหมือน1 ริงกิตเท่ากับ10 บาทบ้านเราในอดีต ค่ะ แต่ ค่ะ ปัจจุบันน่ะ10 บาท1 ริงกิตกว่าเลยฮะ อ่า ของมาเลเซีย อินโดเหมือนกัน ค่ะ เดิมทีก็คือ1 แสนรูปียะเท่ากับ 1,000 บ้านเราอะเดิมทีฮะ ค่ะ แต่ค่า ค่ะ แลกเปลี่ยนมันจะแบ่งเป็น4แล้วก็เอา100,000มาปิด0 2 ตัวเป็น ค่ะ 1,000 ตอนนี้ 1,000 ค่ะ แบ่ง4ทันทีแล้ว มันจะง่าย ค่ะ 1,000 แบ่ง4เท่ากับ250 บาทต่อ100,000วิธีง่ายๆ ค่ะ เหมือนเราจับ 1,000 รูปียะที่มือ1,000 สีเขียวๆฮะปิด0 2 ตัวถือเงินถือธนบัตรปิดปั๊บ2 ตัวเท่ากับ10 บาท ใช่ค่ะ 10ทีนี้แบ่ง ค่ะ 4 2 บาท 50 ส ใช่ ตางค์ง่ายๆครับอาจารย์เยาวลี ค่ะ ไปอินโดเลยอย่างงง ค่ะ กับตัวนี้ เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ก็คือเหมือนอีกแบบหนึ่งก็คือ 20,000 สี ค่ะ เขียวสายมือสุดอ่ะ ค่ะ 20,000 รูปียะปิดศูนย์เมื่อไหร่ ค่ะ 2 ตัว ค่ะ 200ฮะ ค่ะ 200 แบ่ง แบ่ง4อีกค่ะ 4เป็นเท่าไหร่ประมาณ แบ่ง4นี่ประมาณ 50 50 ใช่ค่ะ 50 บาท ก็คือใบหนึ่ง ค่ะ ก็คือเท่ากับ 50 บาท เป็นวิธีง่ายๆ เวลาเราไปอินโดไม่ต้องไปซับซ้อนมาก ใช่ เวลาเราต้องการเปรียบเทียบกับเงินบาทไทยใช่ไหมคะ เวลาจะซื้อของนี่เท่าไหร่นะ บางคนก็งง ถือธนบัตรอินโดจะงงทันทีเลย ใช่ ดูสูงมันเยอะมาก ถูกต้อง เป็น100,000 110,000 จะสับสน ซื้อไทยเป็นอัตราเท่าไหร่ ค่ะ เท่ากับไท ค่ะ ย วิธีง่ายๆ ก็จับศูนย์ปิดศูนย์ ปิด 2 ตัว ศูนย์แล้วก็ ที่เหลือแบ่ง สี่ จบเลย โอเค เข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจแล้วค่ะหลายๆคนที่แบบสับสนเพราะแบบเงินมันสูงอะค่ะ ครับ เงินมันสูง หลายๆ คนอาจจะสับสนนะคะ หลังจากนี้เราได้รู้เทคนิคแล้วนะคะ ในการเปรียบเทียบระหว่างเงินรูเปียห์กับเงินบาทไทยนะคะ Ya,ต่อนะฮะ ค่ะ อาจารย์ โอเค Ya, lanjut Rati. Maaf. Sedikit pengalaman dan juga cara mengguna uang Thailand, uang rupiah biar menyamakan dengan Thailand baht itu aja yang saya jelaskan tadi. Oh Ya, iya, lanjut. iya Bu ya. Ya, lanjut. Di sini untuk nilai tukar rupiahnya terhadap mata uang asing perbandingannya itu di US dollar. Jadi berdasarkan 3 bulan terakhir Bu ya, di bulan Juli, Agustus dan September untuk kurs 1 dolarnya itu sekitar 14 ribuan Bu ya terhadap dolar. ก็คือ
1 US ดอลลาร์ ค่ะ ของสหรัฐอเมริกา อืม 1 US 1 ดอลลาร์ของอเมริกาเท่ากับเขาเอายกมา 3 เดือนนะฮะ ตั้งแต่ยูไลฮะ ค่ะ ถ้าอินโดยูไลก็คือพูดถึงเขาเขียนว่ายูลีในภาษาอินโด คล้ายๆกับภาษาไทย อ่า ภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาอังกฤษนะฮะ คล้ายๆกับภาษาอังกฤษเลย ออกัสก็เขียนว่าอ g กุสตุส สิงหาคม ออกัส ค่ะ แต่เซปเทมเบอร์เหมือนกันมาแบบเหมือนกัน ค่ะ เขียนเหมือนกันเลยค่ะ น่าจะ ค่ะ S กับ C ตัวนี้แหละ ความแตกต่าง อืม แต่ว่าในเรื่องยูลีเดือน7 ค่ะ กรกฎาคมใช่ไหม ค่ะ อาจารย์ ใช่ วัน ค่ะ นี้ก็คือ1 ดอลลาร์เท่ากับ1 ดอลก็คือ 14,000 กว่ารูเปียห์ อืม บ้านเรา1 ดอลลาร์เท่ากับ 33 บาทนะฮะ ใช่ ประมาณ ประมาณนี้ค่ะ ปัจ ก็ จุบั คื น อ33 บาทเอา 14,491 มาหาร 33 บาท เท่ากับเงินไทยประมาณนั้นทีก็ง่าย ใช่ค่ะ ๆ ก็คือ 3 เดือนคือพูดถึง 3 เดือน ค่ะ ของอินโดนีเซียตั้งแต่กรกฎาสิง สิง หา หา และ ค่ะ กัน กัน ยาย าย ค่ะ นยาลันยศรติก็คืออัตราแลกเปลี่ยนนะฮะnilai tukar อัตราแลกเปลี่ยน ค่ะ ยาลันยศรติ Ya, selanjutnya how to change our money if we go to the another country. Jadi cara menukar uang asing. Ya, in English we call it how to change our money if we go to another country. Jadi yang pertama, teman-teman semuanya bisa go to money changer atau di Indonesia kita menyebutnya tempat penukaran uang. Money changer, tempat penukaran uang. Seperti itu. Nah, untuk tempat penukaran uang sendiri itu ada di bandara or airport, or you can find the money changer everywhere by Google Maps. Tempatnya banyak sekali untuk menemukan money changer. Yang kedua, bisa melalui bank. Jadi untuk change your money, you can go to the bank. One of the this is the example of the bank in Indonesia. Contoh beberapa bank yang ada di Indonesia, ada Bank BRI, BNI, Mandiri, BCA or Bank Sentral Asia, CIMB Niaga juga. Contoh-contoh tempat untuk menukar uang. Iya, Rati, terima kasih. ค่ะ Cara menukar uang asing ค่ะ ก็คือวิธีการแลกเปลี่ยนอะ how to ตัวนี้ exchange เป็น money ค่ะ เขาสไลด์ใหม่ฮะก็คือเป็นตัวสำคัญมากเวลาเรา ค่ะ ไปเที่ยวประเทศอินโดนีเซียบางคนเขาจะถือพาไปเงินแคชก็คือเงินสดไป ค่ะ ในรูปแบบเงินอินโดเงินประเทศไทย ใช่ ส ค่ะ กุลเงินบาทหรือว่า ค่ะ เงินดอลสหรัฐอเมริกา ต้องหาแลกเปลี่ยนนะต้องหาสถานที่ทัน ใช่ ทีเลย ค่ะค่ะ จะแลกตรงไหนยังไงเมื่อไหรทีนี้ก็ในอินโดนีเซียก็คือโมนิเชงเจอร์ก็คือสถานที่แลกเปลี่ยนเงิน ถ้าภาษาไทยพูดถึงอะไรโมนิเชง ก็คือเป็นที่ใช้แลกเปลี่ยนเงินอาจจะเป็นบริษัท บริษัท บริษัทค่ะ ส่วน ก็ บุคคลอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ ที่สามารถใช้แลกเปลี่ยนเงินได้ ก็คือตัวนี้ก็คืออาจารย์ลาตี้พูดถึงเมื่อกี้ก็คือทุกสถานที่ทุกสนามบิน ถ้า international flight ก็คือ จะมี สนามบิน ค่ะ นานาชาติก็จะ ค่ะ มีทุกสถานที่ อืม ด่านแรกที่เราจะเจอก็คือตัวนี้แหละ ไปหาจอบพาสปอร์ตเอาสัมภาระเมื่อไหร่ต้องหาตัวนี้ก่อน ใช่ หนึ่งก็คือแลกเงินก่อนนะฮะ ถูกต้อง สองก็คือปกติทำอะไรครับอาจารย์ยวารีปกติเวลาไปเมืองนอกอ่ะหนึ่งแลกเงิน ค่ะ สอง เราจะจองรถหรือเปล่าคะ จะหาซิมโทรศัพท์ก่อน อ่า ปกติ ใช่ใช่ใช่ ขาดโทรศัพท์ไม่ได้ บางคนก็คือมันไม่ได้ซื้อแพ็กเกจออนไลน์จากประเทศไทยใช้ ค่ะ ต่างประเทศได้ก็คือ ค่ะ ต้องหาซิมแล้วทีนี้ อืม คงขายก็เยอะ ค่ะ อันนี้เราปกติบ้านเรา ใช่ค่ะ โอเค ครับ นอกจากmoney changer นะคะท่านวิทยากรได้บอกไปอีกก็คือธนาคาร ครับ ธนาคารต่างๆนะคะ สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเงินตราได้เหมือนกันนะคะ ก็คือธนาคารก็คือมีแบงก์ BRI BRI ธนาคารอินโดนีเซีย ค่ะ นะฮะ ค่ะ สองก็ BNI แบงก์ Nasional Indonesia มันดีรี BCA CIMB เนี่ยก็แบงก์ก็หลากหลายฮะธนาคาร ค่ะ แต่ ค่ะ ธนาคารกรุงเทพไม่มีฮะที่อินโดไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ฮะlanjut Rati Ya. Selanjutnya ada souvenir khas Indonesia nih Bu ya. Jadi sebelumnya kan sudah tahu tempat-tempat untuk belanja di Indonesia.
Jadi apa aja sih kalau misalnya datang ke Indonesia harus beli yang apa nih yang khas dari Indonesia? This is the authentic things from Indonesia. The first one we have batik. Terus ada juga wayang Bu ya di sini. Jadi kalau wayang itu terbuat dari kulit, memang salah satu jenis kesenian tradisional di Indonesia. เอียราติพูดถึงของ ค่ะ ที่ระลึก อ่า ประ ซู จำ วิเนียร์ ซูวิเนียร์ ค่ะ ถ้าอินโดเขาพูดถึงซูฟนิรจะใช้คำว่าซูฟนิร ค่ะ มันก็คือไม่แตกต่างกับภาษาอังกฤษเขาทับศัพท์ อืม แต่ว่า ค่ะ ทับศัพท์ในรูปแบบทำนองของอินโดนีเซียฮะ ค่ะ ใช้ทำนองของอินโดนีเซียซูฟนิรคัสคือประจำประเทศอินโดนีเซีย ค่ะ ที่ขึ้นชื่อสองชิ้นเนี่ยปกติ ค่ะ ไปอินโดเมื่อไหร่ขอสไลด์ก็คือต้องหาบาติก อ่า บาติก ค่ะค่ะ บาติกของอินโดนีเซียมันจะทุกคนไปผมมั่นใจว่าการันตีเกือบ100%นะ ค่ะ ต้องหา แน่นอน ชุด ใช่ค่ะ ยิ่งสุภาพสตรีไปหรือว่า ต้องใช่ สุภาพบุรุษก็เหมือนกันหา เสื้อบาติก อ่า แต่ถัดไปก็คือวายังหนัง ค่ะ ตะลุง อืม หนังตะลุงอินโดก็ทำด้วยกูริตก็คือหนังปกติหนังแกะหนังแพะประมาณแต่คนไทยไม่นิยมซื้อไม่เท่าไหร่ฮะ อ่าว ายังฮะ ค่ะ แต่อินโดมันเยอะมากนะ อืม ในรูปแบบของที่ระลึก ค่ะค่ะ ประจำประเทศอินโดนีเซีย ก็มี2อย่างแรกนะคะก็คือเป็นบาติกแฟบริกก็คือผ้าบาติกค่ะอันที่2ก็คือshadow puppet ก็คือเป็นตัวหนังตะลุงอะใช่ไหมคะ ครับ ตัวหนัง หนังตะ ตะ ลุ ลุ ง งอย่างที่เราได้ดูไป EP ก่อนๆเนี้ค่ะ เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมของอินโดนีเซียนะคะ ดังนั้นหนังตะลุงเนี่ยค่ะก็คือเป็นหนึ่งในของที่ระลึกที่สำคัญเวลาที่แบบไปเที่ยว เราก็สามารถนำสิ่งเหล่านี้ค่ะ ไปเป็นของฝากได้เหมือนกันแต่อย่างที่อาจารย์อมรันบอกว่าไม่ค่อยนิยมใช่ไหมคะ คนไทยไม่ค่อยนิยมฮะ อ่า ไม่ค่อย คนไทย ซื้อ อ่า แต่คนอินโดจะเก็บรักษาอยู่หนังตะลุง เพราะว่าเขาต้องมองว่า ค่ะ การเผยแพร่ศาสนาอิสลามในอดีต อืม สมัยสุนังกาลิจากา ค่ะ เขาใช้ตัวหนังตัวนี้แหละ อืม อันนั้นก็เป็นแพร่เหมือนเอพิโซด2เราดูมาก่อน ใช่ นะ ใช่ค่ะ เอพี2ก็คือหนังตะลุงใช้ในการเผยแพร่ศาสนาอิสลามในประเทศอินโดนีเซียของโซนชาวาเขา ค่ะ ครับ อืม ถ้าอาจารย์จวลีไปอินโดบาติกดูแล้วซื้อไหมฮะอาจารย์จวลี ซื้อค่ะซื้อค่ะแน่นอนซื้อ เพราะเหมือนว่าเคยมีญาติที่ไปอินโดนีเซีย แล้วก็ที่บ้านก็ฝากซื้อบาติกค่ะผ้าบาติก ใช่เพื่อมาทำชุดสวย ครับ ค่ะ ก็คือบ้านเราก็นิยมเรื่อง ใช่ บาติกนะฮะ ค่ะ บาติกมาเลยกับบาติกอินโดมีความแตกต่างกัน ผ้าอินโดก็อีกแบบหนึ่งมาเลยก็ลายดอกอีกแบบหนึ่งนะ ค่ะ ฮะ ค่ะ Ya lanjut Rati. Ya, selanjutnya ada kain tenun Bu ya. Jadi untuk kain tenun sendiri, ini khasnya tuh di luar Pulau Jawa. Jadi dari Lombok ada, dari daerah Kalimantan ada, dari daerah timur, kebanyakan dari daerah timur Indonesia. Tapi dari barat juga ada, tapi kebanyakan dari luar Pulau Indonesia untuk kain tenun sendiri. Terus ada juga souvenir khasnya anyaman bambu dan rotan yang seperti saya jelaskan sebelumnya Bu ya, yang di art market atau pasar seni banyak sekali dijumpai anyaman-anyaman yang terbuat dari bambu atau rotan. Iya. อีกชนิดหนึ่งซูฟนี ค่ะ ของกายตะนุน อืม ถ้ากายตะนุนภาษาไทยเหมือนเราไปเชียงใหม่ เจอผ้าอะไรฮะ ผ้าทอ ผ้าทอ เราจะเจอผ้าทอค่ะ ปกติกายตะนุนผ้าทอตัวนี้ไม่ค่อยนิยมไม่ค่อยมีในโซนชวาเท่าไหร่ จะมีนอกจากชวา สมมติว่าบาลีมักกะซัรกาลิมันตันสุลาเวสีมันจะมีผ้าทอkain tenun yang bagus saya pernah lihat Ratih di Palembang. Oh iya Bu ya. Ya pernah dilihat ที่โซน Palembang มันเวลามีงานอะไรเขาปกติวัฒนธรรมของเขาใช้ตัวนี้ผ้าตัวนี้ฮะพูดทั้งสุภาพสตรีล้วนสุภาพบุรุษอีกถัดไปก็คืออาญามันเหมือนตะกร้าแล้วต้องทำเขาเรียกอะไร เวลาทำตะกร้าเนี่ยมีไม้ไผ่แล้วก็มี สารตะกร้า สารตะกร้า เขาเรียกว่าสารตะกร้า นี่ก็คือแบบหนึ่งก็คือปกติเขาเป็นที่ระลึกในประเทศอินโดนีเซียก็มีบัมบูก็คือคำว่าบัมบูในประเทศในศัพท์คำว่าอินโดนีเซีย ค่ะ อาจจะไม่แตกต่างกับภาษาอังกฤษ ใช่ แต่อังกฤษก็จะเขียนอีกแบบหนึ่ง บัม ภาษาอังกฤษ บู อย่างนี้ฮะ แบมบูก็คือ B A M B O O นะคะ ครับ ค่ะ แต่อินโดก็จะเขียนตามภาษาอินโดบัมบู
ไม้ไผ่ฮะ อืม อย่าไปงงตัวนี้ โอเคค่ะ อีกถัดไปก็คือโรตัน โรตัน อะไรครับอาจารย์เจวดีหวาย อ่า วาย หวายคือโรเตนั่นแหละ อ่า ถ้าภา ค่ะ ษาเราอยู่บ้านๆคือโรเตสิ่งหรือว่าประดิษฐ์จากสองชนิดนี้แหละอินโดมันเยอะ ก็คืออ๋อใช่ อินโดมันเย ค่ะ อะยิ่งบัมบูเนี่ยยิ่งไม้ไผ่ มี มันเยอะมาก ค่ะ ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์อินโดขออนุญาตนิดนึงฮะการต่อสู้ยุคของอินโดนีเซียไล่ฮอลันดาออก ค่ะ ด้วย ค่ะ บัมบูรูนจิง อืม คำว่าบัมบูก็คือไม้ไผ่ที่ ไม้ แหล ไผ่ ม ค่ะ ที่แหลม อืม รูนจิงก็แหลมมันไล่ฮอลันดาออกไป อืม คือยิ่งเราไปบาหลีเมื่อไหร่ก็บ้านจะ ต้อง จะปลูกจะสร้างกับบัมบูตัวนี้แหละนะบัมบูตัวนี้ ค่ะ มันเยอะมากสวยนะ แสดงว่าไม้ไผ่มีความเกี่ยวข้องกับคนอินโดมาช้านาน เยอะ ค่ะ Ya lanjut Rati. Maaf agak panjang sedikit. Selanjutnya untuk souvenir khasnya ini selain untuk jadi souvenir, untuk pahatan kayunya sendiri ini dipakai tetap masih banyak yang pakai untuk dekorasi rumah Bu ya. Jadi ada pintu yang memang khusus dipahat kayunya, ada juga meja, terus kursi. Tapi kebanyakan ini kita ekspor keluar karena dari segi pembuatannya sendiri kan masih secara manual. Satu persatu gitu sih Bu ya dibingkai, dan ini juga salah satu souvenir khasnya di Indonesia. Lalu yang kedua ada kerajinan tembikar. Jadi kita sebutnya tembikar itu dari tanah liat. Jadi seperti gerabah Bu ya, tembikar, gerabah, tanah liat itu hampir sama. Jadi hasil souvenir yang terbuat dari tanah liat. Bentuknya bisa berbagai macam seperti guci, vas bunga, seperti itu. อีกอย่างหนึ่งก็คือ ค่ะ สิ่งที่ระลึกที่ product ที่ขึ้นชื่อในอินโด อืม ไอ้ตัวนี้ก็คือ mungkin pahatan kayu yang paling banyak itu Jawa Tengah ya Rati Iya Bu ya, di Jepara Bu ya. Jepara ก็คือแกะสลักไม้ อ่า ไม้ ค่ะ เขาใช้ไม้สักนะอาจารย์เยาวดี โอ้ ไม้ชั้นดี ไม้ นะ แพงใช่ แพ ค่ะ งมากเขาทำปกติมันเป็นประตูบ้าน อืม เป็นโต๊ะเป็น ค่ะ ตู้เสื้อผ้า ตัวนี้ก็คืออ เขาไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ในอินโดเขาจะเอ็กซ์พอร์ตส่งออก ค่ะ ไปต่างประเทศโซนยุโรปมาก อ่า คนที่ฐานะดีๆมันจะใช้ แต่ว่าปกติก็จะส่งออกไป อืม ต่างประเทศ คือซูฟนีร์ในรูปแบบแกะสลักไม้นะฮะ ถ้าเป็นไม้สักนะฮะ ค่ะ ถัดไปก็คือกระเจนนั้นเติมบิกาก็คือการสร้างการทำก็เรียกอะไร เป็นเครื่องปั้นดินเผา ดินเผา ค่ะ ฮะเป็นดินเหนียวมาปั้นก็ ใช่ เป็นเผาฮะ ค่ะ เนี่ยทำแจกันดอกไม้หรือว่า กระถางต้นไม้ กระถางต้นไม้ ที่เราจะเห็นในประเทศไทยเหมือนกันนะคะ Iya lanjut Rati. Ya. Nah, ini untuk cara pembayaran barang belanja di Indonesia nih Bu ya. Jadi, we have already know the idea about where we can go to shop or buy something and what we can buy in Indonesia. And now we will learn about the method how to we pay our things. Jadi, metode pembayaran di Indonesia. The first one we have tunai atau cash. In Indonesia, we call tunai. And we have non-tunai or cashless. Jadi ada dua metode pembayaran. Sekarang kalau untuk cashless-nya sendiri, we can scan a QR code and we can pay through our e-wallet. Kayak gitu. Jadi bisa melalui dompet elektronik. Kalau di Indonesia kita menyebutnya e-wallet adalah dompet elektronik. Seperti itu. พูดถึงวิธีชำระเงินฮะ การจ่ายเงินค่ะ ชำระ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ชำระนะบัมบัมบายก็ชำระ ค่ะ เงินหรือว่าจ่ายของ อืม ก็คือเทคนิคเขามีซองสองแบบสองรูป ค่ะ แบบ สองวิธี หนึ่ง ค่ะ สองวิธีหนึ่ง อืม ตู้ในคำว่าตู้ในแคช ค่ะ ถ้าภาษาไทยแคช ก็คือจ่ายเงินสด เงินสด จ่ายเงินสด ทอน ค่ะ เท่าไหร่อย่าง ค่ะ นั้นนะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็คือง่ายๆนะไม่แตกต่างบ้านเราฮะ ค่ะ ผมว่าไม่แตกต่างเท่าไหร่ ใช่ ใช้เงินสด ยุคปัจจุบันเขานอนตู้ใน อืม ถ้านอนตู้ในก็คือ ก็ ภาษา คื ไท อย เป็นเราจ่ายผ่านทางออนไลน์ ออ อะ นไล ค่ะ น์ e-banking หรือว่าทางพร้อมเพย์ที่หลาย ๆ คนคุ้นเคยอยู่แล้วแหละ ใช่ค่ะ รับเขาปกติในอินโดเขาจะมีแอปดอมเป็ด
อิเล็กทรอนิกส์คำว่าดอมเป็ดก็คือเป๋าตังค์นั่นแหละ อ่าค่ะค่ะ แต่ว่าบ้านเราเขาเป๋าตังค์แต่ ใช่ อินโดก็คำว่าดอมเป็ด อ่า สับเป๋าตังค์นั่นแหละ แล้วเราจะได้ยินคำว่า e-wallet ใน อ่า หลาย ใช่ ๆธนาคารใช่ค่ะ ใช่ดอมเป็ดแต่ว่าเขาใช้เป๋าตังค์อิเล็กทรอนิกส์ก็เหมือนกัน เห นะ มือน จัน กั ท น วา เห ลี มือนกันค่ะเหมือนกัน อีวอลเล็ตไม่แตกต่างก็คือยุคปัจจุบัน แต่ แน่นอน อินโดนีเซียก็ใช้ก่อนโควิดก็ใช้แล้วตัวเนี้ย อ่า แต่บ้านเรา ค่ะ ยุคโควิดเพิ่งจะเริ่มใช้ ใช่ใช่ อินโด ค่ะ ใช้มานานนะ อ่า เงินสดเขาไม่ค่อยได้ถือหรอก ค่ะ ก็คือใช้ตัวนี้ไม่ถือเท่าไหร่ฮะ ก็คือสแกนจ่ายได้เลย สแกน ถ้าเราใช้แบบ จ่ายได้เลย cashless ก็คือเรา อ่า สามารถสแกนจ่ายสะดวกอะค่ะ สะดวก ใช่ บางคนก็ใช้บัตรเครดิต อืม อ่ ในการจ่าย บัต ก็ได้เหมือนกัน ATM ค่ะ บัตรเครดิต ใช่ค่ะ เหมือนกันนะฮะiya lanjut Rati Nah, next I will show about how to ask the price atau bagaimana cara menanyakan harga, the price of the things. Jadi di sini ada percakapan pembeli, buyer, and penjual, seller. Penjual is seller. The example is, contohnya permisi, harga tas ini berapa ya? In English we call excuse me, how much the cost of this bag? And then the seller will reply like, this bag is 120,000 rupiah, atau tas harganya 120.000 rupiah. Jadi kurang lebih untuk bertanya harga bisa menunjukkan dengan cara menunjukkan barangnya seperti permisi yang ini harganya berapa, how much is this, seperti itu. Jadi nanti sellernya bisa langsung memberikan harga. Tetapi di beberapa tempat seperti shopping malls, the things already have the price tag. Jadi itu mempermudah customer untuk memilih barang sesuai dengan harga yang diinginkan. ก็คือวิธี ค่ะ ถามราคาสิ่งของนะ อ่า อาจารย์ ใช่ เย ค่ะใช่ค่ะ ก็คือไม่เหมือนที่เราได้ศึกษาก่อนหน้านี้ก็คือใช้คำว่า permisi excuse me ถ้าภาษาอังกฤษนะฮะ ใช่ อ่า excuse me ค่ะ ถ้าภาษาไทยเป็นขอโทษด้วย ขอ มั้ย โทษใช่ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ บอกแล้วก็คือมารยาทในประเทศอินโดนีเซียปกติเขาจะใช้ตัวนี้ตลอดนะฮะ ค่ะ ก็คือ ใช่ permisi อ่า harga tas ini berapa ya ถามเรื่องกระเป๋าตัสเท่ากระเป๋านะฮะ ค่ะ กระเป๋าเท่าไหร่ราคากระเป๋าเท่าไหร่ครับ ใช่ค่ะ แต่ว่าเขานำหน้าคำว่า permisi permisi เพื่อแสดงความเป็นสุภาพใช่ไหมคะเราต้องสุภาพ อย่า ค่ะ ลืมเราอย่าลืมมาตัวนี้ ใช่ นะพี่ ค่ะค่ะ แต่คนตอบเขาจะตอบคำว่า tas yang itu harganya กระเป๋าตัวนี้ราคาบลาบลาบลาก็จะมาในรูปแบบ ค่ะ 120,000 รูปียะ อืม ถ้าหากสินค้าอย่างอื่นก็เหมือนกันนะฮะ เราก็สามารถใช้สินค้าอย่างอื่น สิน ไป ค้า แทนกระเป๋า อย่างอื่นได้ ได้ นะ ค่ะ แต่ว่าถ้าเราจะถามถัดมาสมมติว่าถามกระเป๋าแล้ว ค่ะ จะไปถามหมวก ค่ะ kalau harga topi ini berapa ya? ถ้าหากว่าหมวกนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ ค่ะ ก็จะตัดไปเลย เขาตอบว่า harga topi itu ราคาหมวกตัวนี้ใบนี้ 50,000 รูปียะก็คือต้องทำก็คือจะเน้นคันว่าเปิดมีสิทธิ์จะถามราคาเมื่อไหร่ เวลาเราไปอินโด ค่ะ นีเซียจะซื้อของต้องขึ้นคำว่าเปิดมีซีก่อนนะ excuse me ก่อน ขอโทษนะคะ ขอโทษ สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ อ่า เพื่อ show politeness ก็คือความสุภาพในการพูดของเรานั่นเองค่ะ ครับiya lanjut berarti Ya, yang kedua cara tawar-menawar barang Bu ya. Jadi sebenarnya hampir sama in Indonesia and in Thailand because previously when I did my internship in Thailand for 5 months, I go to one night market in Songkla and berarti juga pernah coba untuk tawar harga. Hampir sama sih Bu ya, kita datang, kita bertanya berapa harga barang ini, lalu disebutkan harganya, lalu kita coba untuk menurunkan. We try to decrease the price to the seller. Biasanya kalau di Indonesia sendiri Bu ya, tipsnya kalau misalnya kita menawar barang terus tidak dikasih oleh penjualnya, kita bisa pura-pura untuk pergi dulu gitu Bu ya. Jadi nanti biasanya sellernya akan manggil, the seller will call the customer untuk negosiasi ulang harga yang cocok untuk kedua belah pihak kayak gitu Bu ya.
การต่อ ค่ะ รองราคา การขอลดราคา ขอลด ใช่ไหม รา คะ คา ค่ะ เนี่ย ใช่ แต่ว่าเขาจะมีเทคนิคเฉพาะอินโดอีกอาจจะแตกต่างกับบ้านเรานิดนึงฮะ ค่ะยังไง ก็ คะ คือ ยังไงคะ ทีนี้ครับการต่อรองต่อราคาลดราคาก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่ แต่เขาจะมีเทคนิคว่าเวลา ค่ะ เราต่อราคาแล้ว สมมุติว่า200,000 รูเปียห์หรือว่า 2,000 บาทประมาณนี้ฮะ ค่ะ เราขอสัก 1,500 อืม เขาไม่ให้คำว่าปูระแล้วก็ลองหลอกว่าไม่เอาแล้วไปแล้ว อันนี้โดยปูระที่จริงเราต้องการแต่ว่าเราทำเฉยไปก่อน ไม่เป็นไร ไม่สนใจแล้วไม่สนใจแล้ว ไม่สนใจแล้ว ค่ะ อินโดก็จะเรียกมาเอง อ๋อ ตามราคาเขาจะเรียกมาใหม่ ถ้าเขาไม่เรียกแสดงว่าไม่ได้แล้ว เราต้องเอาราคาถึงเขาให้มาต่อมากำหนดมาเมื่อกี้ ค่ะ ถ้าเราลดแล้วขอแล้ว สักนิดนึง แต่ว่าเขาไม่ให้เราก็ไปเฉยไม่ต้องสนใจ ถ้าเขาให้จริงเขาจะเรียกเรา ถ้าเขาไม่เรียกแสดงว่าเราต้องกลับไปที่ร้านนั้น ถ้าเราต้องการจริงๆอาจารย์วลี ค่ะใช่ ต้อง ค่ะ ต้องเอาราคาที่เขาให้มา เงินไม่แพง เป็นหนึ่งเทคนิคใช่ไหม เท คะ คนิค ว่าถ้าอยากได้ อยากได้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเรียกไหมคะอาจารย์อำรันถ้า ป แบ ก บ ติเขาจะเรียกนะ อ๋อ จะเรียกนะ ถ้าเราต่อจริงแล้วเขาจะเรียกมาใหม่ ถ้าเราไม่สนใจเราทำเป็นไม่สนใจ ไม่สนใจ มันจะเดินออกไปจากร้านเขาใช่ไหมคะ ครับ ถ้าไม่ให้ราคานี้ไม่เป็นไรผมไม่เอาแล้วผมไปก่อนนะ ขอบคุณ อืม ผมก้าวสัก2-3 ก้าวเขาจะเรียกมา เขาจะเรียก มาพี่มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ บ้าน เค เราก็มีนะ แต่น้อยฮะ So one of the technique, if you want discount item, after you discount to the seller, and then if they say no, you can walk away, right? So the one of the technique, if Thai people go to travel to Indonesia, you can use this, right? Iya Rati. Halo Rati. Ya Bu ya. Ini ada pertanyaan. Biasanya persentase jumlah persen ataupun persen untuk kita menawar harga itu biasanya turun berapa persen biasanya? Apakah 50-50 ataupun 30-70 atau berapa biasanya kalau di pasar induk atau apa itu? Atau terlihat harga dulu. Pun ถามว่าเวลาขอลดราคาเนี่ยต้องดูว่ากี่เปอร์เซ็นต์จากราคาที่เขาตั้งมา ทีนี้ถามว่าราที่ปกติเวลาซื้อของในประเทศอินโดนีเซียต้องลดกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงฮะ dari harga ditetapkan oleh penjual kita bisa kurangi berapa peratus tadi biasanya biar enak tidak masih sopan tidak terlalu jelek banget Ya. gitu. Ya. Silakan. Ya, ya. Kalau di Indonesia sendiri Bu ya, seperti tadi kan tempat-tempatnya sudah Rati jelaskan di presentasi. Kita bisa menawar harga kecuali di shopping mall. Jadi kalau di mall kan nggak bisa kan ya Bu ya. Iya. Tapi untuk di pasar induk, pasar yang besar, terutama pasar induk ya Bu ya, pasar induk, terus juga pasar sayur, terus ada juga pedagang kaki lima atau shopping street, itu kita bisa tawar, apalagi kalau di tempat wisata, turunkan saja sampai 70% Bu ya. Jadi nanti kita bisa nego, biasanya ketemunya tuh bisa di 50%-nya. Jadi caranya kita harus nego dengan harga paling rendah terlebih dahulu, lalu kita nego-nego dengan sellernya, dengan penjual, biasanya ketemunya itu di 50%-nya. Kita mulai dengan 50% ya persennya. Iya. Gak marah gitu. Biasanya kalau kita 70 gitu ya Bu ya, 70% biasanya responnya akan seperti ini Bu ya. Iya, berarti kita lihat dari Boleh 50. seperti itu. Tapi kalau misalnya kita turunkan 70%, itu harganya itu masih bisa turun lagi Bu ya. Jadi Iya. biasanya yang berani menawar sangat bawah itu biasanya ibu-ibu usia 30 ke atas gitu Bu ya. Iya. Sama biasanya foreigner. Jadi kalau misalnya foreigner tuh harus benar-benar berani untuk tawar karena Iya. biasanya beberapa seller itu membedakan harga untuk foreigner dan juga untuk lokal people seperti itu. ก็คือการ ค่ะ ขอราคาลดราคาปกติ อืม ถ้าบ้านเรา10% ก็เยอะแล้วนะฮะ ใช่ใช่ สมมติว่าของ100ป ค่ะ กติเขาลดได้ไหมสัก90 บาทประมาณนี้ฮะ อืม 10%แต่ละที่พูดถึงอินโดเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยต้องตั้งใจพยายามทำใจให้ได้ 50% เลย โอ้
อุ้ย 50%นะถ้า 70%เมื่อไหร่ตรงเป๊ะกับเขาจะขายกับเราแล้ว อ๋อ ต้องกล้า แสดงว่าถ้าเราสามารถขอลด 50%นี้ก็คือไม่ได้น่าเกลียดใช่ไหม ไม่ คะ น่าเกลียดปกตินะปกติไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ก็คือพยายามอยู่ที่ 50-70%นะฮะ อ๋อ สมมติว่า 1,000 บาทเราขอสัก 600 ได้ไหม ค่ะ ประมาณนี้ ม อย่าลดสัก 50 บาทไม่ได้ 50 บาทก็คือเขาใช้โยทันทีเลย ใช่ ก็จะดูคนซื้อถ้า อ่า ฟอเรนต่างชาติเข้า foreigner มา ค่ะ เข้ามาเนี่ยปกติสูงราคาถ้าเราก็คนในพื้นที่ ค่ะ เขาจะปกติเขาก็รู้ราคาอยู่ สมมุติว่าเราไปเที่ยวในประเทศอินโดนีเซีย ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวอะไรสักที่หนึ่งเราต้องต่อสัก 50%นะอย่าไปนักเก็ตเขาไม่ให้ก็ช่างมันไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาตามมาเองฮะ ค่ะ เขาจะต่อให้ขึ้นมาเอง สมมุติว่า 1,000 บาท สัก 500 ได้ไหมเขาไม่ให้ก็เราเฉยๆเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเอง สัก 600 นะ สัก 700 นะประมาณนี้เราก็ต่อไป แล้วก็สามารถที่จะต่อรอราคากันได้ค่ะ ไปอินโดนีเซียเป็นเรื่องปกติในการต่อรองราคา แต่ต้องดูว่าสถานที่จำหน่ายสิ่งของเป็นสถานที่แบบไหน ค่ะ สมมติว่า อย่างเช่น ตั้ง ค่ะ ติดราคาเราเนี่ย อย่าไปเยอะเกินปกติในตลาดสดในตลาดแบบเสื้อผ้า ค่ะ แหล่งท่องเที่ยวอย่างนี้เนาะได้ฮะอาจารย์ยวดีฮะ ค่ะค่ะ Ya Rati lanjut. Oh ya, satu lagi Buya, biasanya kalau misalnya untuk benar-benar dapat harga yang sesuai, apalagi di tempat wisata, bisa membandingkan harga Buya. Jadi kita tawar barang di satu tempat, lalu kalau misalnya nggak dikasih, kita pergi cari ke tempat yang satunya. Jadi untuk tahu apakah penjual yang pertama ini benar-benar jual harga yang sudah disepakati oleh keseluruhan penjual di tempat itu. Seperti itu Buya. ก็คือเราจะทราบว่าราคาทั้งพ่อค้าแม่ค้าเขาตกลงราคาเท่าไหร่ยังไง ค่ะ สมมุติว่าสถานที่หนึ่งเราไปต่อลดราคาเขาไม่ให้ เราก็ไปเฉยๆไม่เป็นไรไปต่ออีกร้านหนึ่งก็ได้ ไปต่ออีกร้านหนึ่ง ค่ะ เราจะรู้ว่าราคามันจริงเท่าไหร่ อืม Berarti kalau orang Indonesia itu jago dalam hal belanja ya Ti ya. Pintar Iya, dalam Bu, ya. menawar. ผมถามว่าคนนี้ดูเก่งเรื่องต่อราคามากถ้าอย่างนั้น มีทักทายอาจารย์วลีกับลัทธิในภาษาอังกฤษเชิญฮะอาจารย์วลีครับ Okay, so our student from Narathiwat Community College, I think they get the technique how to get discounted item, get discounted souvenir when they will go to Indonesia, right? Hello? Ya. Iya bunyi Rati. Halo Rati. Iya Buya. Iya เชิญใหม่ฮะอาจารย์วลีฮะ Okay, so yeah, this is the good experience for our student, Narathiwat Community College student. Yeah, it's like the preparation course before going to Indonesia. It is one of the most popular activity. If anyone go to somewhere, one of the most popular activity is going shopping, right? Okay, do you hear me, Rati? Yes. Ya gimana ikut pandangan Rati? Apa bunyi suara Acan Jawari tadi Rati? Bagaimana Buya? Maaf. Bu, apakah bagaimana dengan pandangan Rati tadi tentang yang dipaparkan oleh Acan Jawari tadi? Oh, maaf Buya, sedikit kurang jelas. อ๋อไม่ค่อยชัดฮะเสียงไม่เป็นไร โอเค โอเคไม่เป็นไรRati apakah ada video tempat-tempat shopping lain? Ada Buya. Iya. Sebentar. coba. Ya lanjut โอ silakan เค เป็นอีก video หนึ่งวิดีโอ เอา ใช่ไหม วิดีโอ คะ หนึ่ง เป็น last วิดีโอ สองวิดีโอsilakan Sebentar Rati coba putar sebentar ya Buya ya. ya video yang kirim-kirim tadi Malioboro atau apa gitu
ไปอินโดเมื่อไหร่ปกตินักท่องเที่ยวบ้านเราถ้าไปอินโดเขาต้องแหล่งท่องเที่ยวเขาไม่เท่าไหร่ อืม จะซื้อของ เขาจะไปซื้อของมากกว่าใช่ค่ะ มากกว่าช้อปปิ้งเตรียมเงินแบบ3-4 หมื่นช้อปปิ้งมากกว่านะต้องเตรียมสัมภาระโหลดเต็มพิกัดเครื่องบินเอเชียคนละ40มันจะเต็มพิกัดซื้อ ค่ะ สัมภาระนะฮะ ซื้อที่อะไรใช่ไหมคะ เอาไว้วางของ เยอะมากต้องหิ้วต้องอะไร โอ้ยเลยขากลับยุ่งเลยทันทีเที่ยวไม่เท่าไหร่ช้อปปิ้งนั่นแหละ อืม ต้อง ใช่ไหม เตรียมวันเฉพาะของเขา2 วันในการซื้อของถ้าไปอินโดปกตินะ 2 วันเลยนะคะ วันเดียวไม่จบอ่ะ อืม ไม่จบ อันนี้ไม่เพียงพอ มันจะ 1 วันไม่ ช้า เพียงพอ มันจะช้าที่ว่าสมมติว่าเราเป็นมัคคุเทศก์ในการนำนักท่องเที่ยวจากไทย ค่ะ ไปอินโดนีเซีย ค่ะ มันจะยุ่งนิดนึง เพราะว่าเขาจะถามว่าบังนี่เท่าไหร่ยังไง ม เราต้องต่อคนนู้นต่อคนนี้ จะเหนื่อยตอนนี้ya Rati lanjut langsung suaranya Ini untuk contoh pedagang kaki lima tadi Bu ya, yang untuk shopping street. shopping street ฟุตบาทนะฮะ เป็นการซื้อของตามร้านข้างทางใช่ไหมคะ ครับ ตามฟุตบาท อาจจะไม่ได้นะสัญญาณไม่ค่อยดีนะจันยวดีนะฮะ ใช่ อย่าเป็นภาพสไลด์ก็ไม่เป็นไร เป็นตลาดสดตลาดเนี่ยแถวยกยาการ์ตานะผมว่านะ ค่ะ บาตุงบาเต็กนี่แหละเขาจะ ค่ะ ดูตัวนี้แหละปกติ Bila ada pertemuan yang tak mendramatisir perpisahan, ถือว่าค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ ใหญ่ฮะ ใช่ ใหญ่ bisa ฮะ dikunjungi. Lalu merasa เอียราติฮัลโหลฮัลโหลราติยังไม่ได้ยินฮะเหมือนเดิมฮะ sangat ฮัลโหล hingga barang-barang kebutuhan yang pasar selalu hadir. ตะกี้วิดีโอที่ได้ดูไปก็คือเป็นเป็น walking street หรือว่าเป็นตลาดที่เราจะเห็นตามข้างทางอะค่ะ หรือว่าตลาดที่เขาขายของตามฟุตบาท ครับ ค่ะ ก็คือถ้าไปในยกยาการ์ตาไปเที่ยวชาวากลางหรือว่า ค่ะ ในโซนของยกยาการ์ตาเมืองยกยาการ์ตาจะมีโซนหนึ่งสถานที่หนึ่งเขาก็เรียกว่ามาริโอโบโรอย่างเงี้ยมาริโอมาพูดถ้าพูดคำอินโดก็มาริโอโบโร ค่ะ แบบ ค่ะ เดียวก็คือแหล่งเยอะมาก ตั้งแต่บาตุงบาเต็ก อืม สิ่งที่ประดิษฐ์จากมือของชาวอินโดนีเซียเยอะ ค่ะ มาก ค่ะ ต่อร่างกาย50%ได้ครับจันยวันนี้ อืม ตรงนั้นน่ะทั้งหนัง นี่ แกะทั้งอะไร ค่ะ หลายๆอย่างฮะก็คือ ถือ ช้อป ว่า ปิ้งนั่นแหละ ใช่ ก็คือเป็นที่ซื้อขายของเฉพาะในประเทศอินโดนีเซียใช่ไหมคะ เราจะเห็นของ Ya Rati, halo. Ya Bu ya. Ya, stop dulu video kan mungkin tidak tidak bisa karena jaringan. Iya Mungkin Bu ya, sedikit unstable connection-nya. iya. Dia Rati masih ada materi. Kauเปิดซูมหน่อยฮะ Untuk materinya sudah Bu ya. Ya, mungkin bisa pesan ke teman-teman di Thailand, para wisatawan sekiranya ingin berkunjung ke Indonesia, mungkin cara memakai uang, mengguna uang, cara belanja itu seperti apa dan bagaimana. Mohon Rati sedikit sambil menjelaskan saran, masukan untuk tamu-tamu teman-teman kita di Thailand supaya ke Indonesia tidak memunculkan hal-hal tidak memungkinkan itu. Keselamatan seperti apa, dompetnya bagaimana. Ya, silakan Rati. ก็คือ อย่า ให้เขาแนะนำว่าสมมติว่าเราเป็นนักท่องเที่ยว ค่ะ จะไปเที่ยวอินโด ค่ะ วิธีการใช้เงิน อ่า การซื้อของรูปแบบไหน ค่ะ ความปลอดภัยในการรักษาเป๋าตังค์ปลอดภัยไหม ขออนุญาตให้รัตติแชร์ประสบการณ์นิดนึงอย่าsilakan stop dulu slide-nya Rati Oh iya.
Iya, ya lanjut. Nah, sedikit tips, a little bit tips for me if you want to go to Indonesia. Actually, Indonesia and Thailand, the same for how we want to buy something and how we go traveling, go around, and then about the transportations, about the other else. Zoom, ha? Maybe for the previous presentations, hampir sama. The first thing, if you want to go to the public Okay. places for shopping, pastikan pakai pakaian yang nyaman, terutama untuk di daerah pasar, Bu ya. Karena kan tidak semua tempat itu serve air conditioner atau AC. Jadi biasanya tuh seringnya kan berdempet-dempetan, panas. Jadi bisa pakai pakaian yang senyaman mungkin, pakai sepatu atau pakai sandal, dan juga the important one, please make sure that you bring your wallet in safety place. Jadi kalau misalnya bawa tas nih Bu ya, jadi pastikan tasnya itu ditaruh di depan aja, kecuali kalau datangnya ke mall. Tapi kalau di luar mall, seperti ke pasar, seperti ke tempat wisata, ke daerah shopping street seperti itu, pastikan tasnya itu ditaruh di bagian depan sih Bu ya, supaya menghindari kehilangan barang seperti itu. Terus lalu kalau misalnya ingin menukarkan uang, pastikan money changer sudah melakukan riset atau mencari nih money changer dengan nilai tukar yang lebih besar. Jadi antara satu money changer dengan satu money changer yang lain, itu nilai tukarnya berbeda Bu ya. Apalagi kalau kita tukarnya di airport atau bandara, pasti nilai tukarnya lebih mahal. Seperti itu. Jadi pastikan money changer yang dipilih itu memang sudah yang terbaik memberikan harga. Lalu untuk shopping sendiri, kalau misalnya bisa transaksinya menggunakan non tunai atau cashless, itu lebih bagus. Jadi itu menghindari kehilangan, terus juga bisa maintenance your money. Keluar masuknya uang bisa dilihat juga seperti itu. Tapi memang sarannya harus ada tunai di dompet. Tidak harus banyak, tapi harus ada. Untuk membeli makanan ringan di pinggir jalan, lalu untuk naik transportasi yang tidak memfasilitasi cashless, seperti itu Bu ya. Iya, terima kasih untuk ค่ะ เป็น เขา คำ ส แนะ รุป นำ ได้ไหมสรุปได้ไหมอาจารย์จะไปสรุปก่อนเดี๋ยวผมจะตาม อ่า สรุป ค่ะ นะ เป็นคำแนะนำนะคะ เวลาที่เราจะไปเดินทางในประเทศอินโดนีเซียนะคะ แน่นอนสิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องใช้เงิน ใช่ สำคัญมากๆเลยเราต้องใช้เงินนะคะ ก็คือเป็นการเตรียมความพร้อมเหมือนกัน ก่อนที่เราจะเดินทางอะค่ะสิ่งสำคัญก็คือเราควรที่จะแลกเงินให้เรียบร้อยก่อน ครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าเราควรต้องศึกษาแหล่งแลกเงินที่ให้ราคาดีอะค่ะเพื่อเป็นผลประโยชน์ของเรานะคะแน่นอนเราก็ต้องศึกษาว่าแหล่งแลกเงินที่ไหนที่สามารถให้ราคาที่สูงกว่า เราก็สามารถไปแลกเงินตรงนั้นได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่างที่ท่านวิทยากรได้บอกว่าเวลาที่เราไปเที่ยวอินโดนีเซียค่ะแน่นอนอินโดนีเซียกับไทยเนี่ยค่ะมันมีความเหมือนกันมากๆเลยลักษณะคล้ายกันมากๆเลยค่ะแน่นอนในลักษณะบรรยากาศหรือว่าตลาดต่างๆหรือว่าแหล่งซื้อขายค่ะมีความคล้ายคลึงกับประเทศไทยซึ่งหลายๆคนที่ไปเที่ยวคนไทยค่ะที่ไปเที่ยวอินโดนีเซียค่ะจะคุ้นเคยกับประเทศอินโดนีเซียมากค่ะโอเคค่ะอาจารย์ดำรัน ครับผมเพิ่มเติมนิดนึงอาจารย์ ค่ะ ในวันนี้ เชิญเลย ฮะ ค่ะ ผมก็คือเขาแบ่งมา 3-4 ประเด็นเมื่อกี้สมมติว่าเราเป็นคนไทยจะไปเที่ยวอินโดหรือว่าจะไปในประเทศอินโดนีเซียต้องระวังการแต่งกายของเราฮะเวลาไปช้อปปิ้งซื้อของตามตลาดสดต้องแต่งกายในรูปแบบเครื่องแต่งกายที่เหมาะสมอะเพราะว่าบางพื้นที่เขาไม่มีแอร์ให้อากาศจะร้อนว่าอะไรยังไงต้อง ค่ะ เหมาะสมที่สุด2 กระเป๋าตังค์นะฮะระวังฮะ ต้องระวัง กระเป๋าเดินทางแล้วกระเป๋าที่เราถือไปอะพลาสติกปกติจะห้อยต้องแต่ง ไม่ได้ ต้องข้างหน้าวางข้างหน้าอย่างเดียว ใช่ ต้องมีสติในการจับต้องตลอดว่า เราจะห้อยข้างห้อยหลังนี่ไม่ได้ ไม่ได้ เลย ต้อง ใช่ เอาหน้าอย่างเดียว ค่ะค่ะ นอกจากในห้างสรรพสินค้าในมอลล์ อืม ได้ อื ฮะ มค่ะ ถัดไปก็คือการแลกเปลี่ยนเงินตาของเราต้องพยายามหาสถานที่หรือว่า
ที่มันเช่นที่ราคาดีกว่า ใช่ ที่อาจารย์เราพูดถึง อืม เมื่อกี้ก็คือ ค่ะ ที่สูงกว่านะ อื ฮะ ม ถัดไปก็คือถ้าหากว่าเราจ่ายเงินชำระเงินในรูปแบบออนไลน์ อย่าลืมต้องเตรียมเงินสดด้วย อืม แน่ ไม่ น ใช่ อน เตรียมเงินสดในกระเป๋าตังค์ด้วยมันจะทุก ใช่ ที่ทุกสถานที่ขึ้นจักรยานขึ้นสามล้อ ไม่รับ ซื้อน้ำแข็งจะมี ค่ะ จับจ่าย ค่ะ แบบพร้อม ใช่ เพย์ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ต้อง ใช่เราต้อง เออ นึกให้ได้ค่ะ เพราะบางที่ในเมืองไทยเหมือนกัน ก็ไม่ได้รับเป็น ไม่ได้รับ พร้อมเพย์นะคะ ไม่ได้รับแบบ cashless อ่า บางที่อาจจะต้องแบบใช้เงินสดในการ ครับ ซื้อขายของนะคะอ่า ก็คือบางสถานที่ได้ แต่ ค่ะ ว่าปัญหาสัญญาไม่ดีกับข้อง อืม อิเล็กตรงตรงนี้ก็คือ ค่ะ เราต้องระวังด้วยตัวนี้ ใช่ค่ะ ฮะ ใช่ค่ะ น่าจะสุดท้ายแล้วครับอาจารย์ยวารีนะฮะ อืม สุดท้าย ค่ะ เดี๋ยวจะให้ทางราตรีสรุปนิดนึงya Mbak Rati masih dengan saya Iya Bu ya. mungkin untuk sesi terakhir ini kesimpulan secara umum tentang yang Rati bicara tadi mungkin sedikit sebelum kita akhir ya silakan. Ya, dari seluruh yang saya jelaskan tadi, kesimpulannya untuk shopping sendiri di Indonesia terbagi menjadi dua, online dan juga offline. Nah, untuk online sendiri hampir sama, kita punya beberapa platform, Lazada, Shopee, Tokopedia, seperti itu. Untuk offline sendiri, shopping mall, hampir sama seperti di Thailand, Bu ya, shopping mall, kita juga punya pasar induk, ada juga pedagang kaki lima, ada juga kalau misalnya belanja di pasar sayur atau traditional market, seperti itu. Nah, bagaimana cara menawar? Cara menawar sendiri, pastikan barang, sudah tahu barang yang mau dibeli, lalu tawar sekitar turun 50% dari harga asli. Supaya nanti ketika terjadi negosiasi dengan penjual tidak bisa menaikkan barang atau memberikan harga terlalu besar untuk pembeli. Apalagi pembelinya itu foreigner atau orang asing. Biasanya ada ketimpangan harga antara untuk lokal dan juga untuk orang asing atau foreigner seperti itu. Iya, terima kasih kepada Mbak Rati atas sudi menjadi narasumber untuk kami hari ini. Kami atas nama Naratiwat Community College Community banyak berterima kasih kepada Mbak Rati. Semoga yang disampaikan oleh Rati tadi banyak bermanfaat ya Acan Jawali. ขอบคุณทั้งอาจารย์ Okay. So I would like to say thank you very much to you for taking quality time to us to Narathiwat Community College student. All information are very interesting, and if the student go to Indonesia or me, I can take your advice. Okay, thank you very much, and hope to see you at Narathiwat Community College. We'll welcome you. Okay. Ya akhir ini sekali lagi terima kasih banyak Mbak Rati. Rati masih punya suara Thank saya. you, so my pleasure. It's such a great opportunity for me also to be Yeah. one of the. Iya. Iya Bu ya? Iya, insya Allah mudah-mudahan kita bisa ketemu langsung nanti Rati ya. Iya, insya Insya Allah Bu Allah ya. kami Iya. sekali lagi banyak berterima kasih. Semoga selalu sukses Rati ya dan juga Amin, sehat dan terima selamat kasih, Bu ya. jauh dari COVID-19. Mungkin dari kami sekian dulu Rati ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk Mbak Rati. Waalaikumsalam. Iya,อาจารย์ยาวลีฮะ โอเคค่ะ ต่อไปเราจะมีการนัดหมายนะคะ ครับ เป็นเอพิโซดสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเอพิโซดที่ 10 ในวันพุธที่ 22 กันยายนนี้นะคะ หัวข้อของเราก็คือเรื่องFestival in Indonesia นะคะ เป็นหัวข้อสุดท้ายค่ะ ที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะ แล้วแน่นอนท่านวิทยากรของเราก็เป็นท่านวิทยากรมาจากประเทศอินโดนีเซียนะคะ อยากให้ทุกๆคนรอรับชมนะคะ แล้วก็ร่วมปิดกิจกรรมใน EP สุดท้ายในวันพุธนะคะที่ 22 กันยายนนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะ ท่านวิทยากรนะคะ มีศัพท์ท้ายไหม อ่า วันนี้ โอเคสับสุดท้ายก่อนจะจบไปนะคะอยากจะแนะนำนะคะคำศัพท์ที่เราได้เจอกันวันนี้นะคะ ทั้งเป็นคำศัพท์อินโดนีเซียนะคะบาซาอินโดนีเซียแล้วก็เป็นEnglish vocabulary นะคะขอเป็นคำแรกก่อนค่ะอาจารย์อมรัน Oh ya,
ไม่ใช่ไม่เห็นก็คือ mata uang Indonesia มันจะที่จริงมันจะ โอเค ผมพิมพ์ผิดหรือเปล่าไม่รู้ ค่ะค่ะที่จริงเป็นอะไรนะคะคำแรก mata uang Indonesia นะคะในภาษาอังกฤษก็คือ Indonesia currency ก็คือสกุลเงินอินโดนีเซียค่ะ ต่อไปคำที่สองค่ะ nilai tukar uang ในภาษาอังกฤษก็คือ money exchange rate นะคะ ภาษาไทยคืออัตราแลกเงินค่ะ ต่อไปคำที่สามค่ะ cara menukar uang ในภาษาอังกฤษนะคะก็คือ ways to exchange currency วิธีแลกเปลี่ยนเงินนะคะ ต่อไปคำที่สี่ค่ะ pusat belanja ก็คือ shopping center นะคะ ก็คือศูนย์การค้านั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่ห้าค่ะ เหมือนที่พูดเมื่อกี้ pasar sayur ก็คือ fresh market นั่นเองก็คือตลาดสดค่ะ อ่า แล้วก็คำสุดท้ายค่ะ cara tawar menawar ก็คือ bargaining ก็คือการต่อรองราคานั่นเองค่ะ ครับ โอเคนะคะ ก็คือหลายๆคนได้รับคำศัพท์ไปนะคะ เยอะมากมายเลยทั้งภาษาอินโดนีเซียแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ตั้งแต่ EP ที่ 1 จนถึง EP ที่ 9 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทั้งท่านวิทยากรนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้เข้าร่วมนะคะ ทั้งทาง Zoom แล้วก็ Facebook Page นะคะ วิทยาลัยชุมชนนาราธิวาสนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ